ชัยนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนกลุ่มที่3นะครับผมก็ถามเมื่อกี้นะครับถามเหมือนมี2คำถามนะครับก็คือ value หรือคุณค่าที่เราได้เรียนรู้จากคุณครูต้นเรื่องของเรานะครับ2ท่านนะครับก็เมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายได้เรียน2เรื่องก็คือจากคุณครูชนะศักดิ์เองนะครับที่สอนเด็กที่เป็น LD พิเศษนะครับก็ถามว่าคุณค่าที่ได้จากการฟังแล้วก็พูดคุยกับคุณครูนะครับก็คือเห็นว่าที่เด่นเลยของคุณครูก็คือคุณครูมองเด็กการมองของคุณครูเนี่ยมองจากธรรมชาติของเด็กที่เด็กเป็นการมองธรรมชาติก็คือหมายถึงว่าตอนแรกคุณครูอาจจะมีความคาดหวังอีกแบบหนึ่งว่าจริงๆเขาน่าจะเรียนรู้เหมือนเด็กปกติทั่วไปได้แต่ว่าพอสอนไปแล้วด้วยศักยภาพของเขาเองไปไม่ถึงคุณครูก็เลยลดความคาดหวังลงแล้วก็สอนหรือว่ามอบโจทย์หรือว่าให้การบ้านกับเด็กกลุ่มนี้ตามที่เขาเป็นแล้วก็ค่อยๆปรับแล้วก็เรียนรู้ว่าเขาเรียนรู้ยังไงแล้วก็เอาโจทย์นั้นนะครับมาเอาวิธีการเรียนรู้นั้นมาแล้วก็มาตั้งโจทย์ให้เหมาะกับเด็กกลุ่ม LD นะครับผมอันนี้คือคุณค่าที่เห็นได้ชัดจากของคุณครูชนะศักดิ์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณครูสวัยนะครับที่คุณครูใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Project Based Learning นะครับเป็นกระบวนการเรียนรู้ของเด็กสิ่งที่สังเกตแล้วก็เห็นว่าเป็นคุณลักษณะที่ชัดมากนะครับของคุณครูนะครับก็คือคุณครูเองเป็นคนที่ Open นะครับหมายถึงว่าใฝ่เรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้กับนักเรียนอยู่เสมอไม่ว่าโครงงานหรือว่าสิ่งที่เด็กไปค้นมาเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องก๊อปหรือเรื่องที่เขาเพิ่งไปสืบค้นมาแล้วก็คุณครูก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับเด็กไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเปิดฝ่ายเรียนรู้นะครับแล้วก็อันที่2ที่เห็นชัดก็คือคุณครูทุ่มเทมากนะครับแม้ว่าการที่จะพยายามแบบเขาเรียกว่ารวบรวมเด็กมาทำโครงงานที่โรงเรียนแล้วครูต้องไปเฝ้าต้องไปนอนค้างคืนกับเด็กด้วยอันนี้เห็นชัดเลยว่าคุณครูใช้เขาเรียกว่าใช้ความเสียสละที่จะอยู่กับเด็กอันนี้ก็เลยเห็นว่าพอทุ่มเทไปมากๆแล้วผลที่เห็นชัดนะครับก็คือครูบอกว่าเด็กกลับกลายเป็นคนห่วงหาอาทรครูเองมากกว่านะครับบอกว่าคุณครูสู้ๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นแมสเสจหลักที่ได้นะครับแล้วก็ถามว่าทางโครงการทางคีนันนะครับได้เรียนรู้อะไรจากครั้งนี้ด้วยพร้อมกับการเรียนรู้ของสมาชิกท่านอื่นๆนะครับคือสำหรับผมเองนะครับผมก็ได้เรียนรู้ว่าการตั้งคำถามนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ทางท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านได้โยนคำถามนะครับจากดูวิดีโอผมคิดว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ลึกจากปกติเราอาจจะไม่ได้เชิงถามคุณครูหรือถามคนอื่นให้มองสะท้อนไปถึงคุณค่าหรือความศรัทธาหรือว่าเบื้องลึกของที่มานั้นจริงๆซึ่งตรงนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเรามีคำถามที่เกี่ยวกับความรู้สึกหรือความศรัทธาเนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดให้เขาเล่าวิธีการคิดแล้วก็พอเราฟังไปแล้วเนี่ยเราค่อยเอาสิ่งที่เขาเล่านี้มาตั้งคำถามเพื่อเราจะได้หาสาเหตุแล้วก็หาต้นตอได้นะครับซึ่งผมว่าการตั้งคำถามแบบนี้เป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็ถ้าเราอยู่ในวงการคุณครูช่วยงานคุณครูอยู่แล้วเนี่ยการสะท้อนอย่างเงี้ยครับจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยนอกจากการที่ครูได้สอนอย่างเดียวถ้าขาดการสะท้อนเนี่ยเหมือนกับว่าเรียนมาแล้วไม่ได้จบบทเรียน ปิดไปแบบไม่รู้เรื่องนะครับแล้วยิ่งถ้าคุณครูไม่มีใครสักคนมาสะท้อนเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคุณครูก็จะได้แต่ภาพนั้นนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับจากของที่ผมมาร่วมวันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากค่ะคือในการสะท้อนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันไปของวงวันนี้ค่ะมันได้ทั้งการไข้ครวญตัวเองการตั้งคำถามเพื่อที่ไปทำงานต่อแล้วก็สำหรับคีนันเมื่อกี้ที่เป็นตัวแทนนะคะเขาก็ยังได้วิธีการที่จะกลับไปเติมเต็มในส่วนที่รู้สึกว่ายังเป็นเส้นประอยู่จากการตั้งคำถามนี่แหละค่ะแล้วก็ยังจะมีการที่คุณครูต้นเรื่องเองอะค่ะก็แสวงหาแนวทางจากคำถามของคนอื่นซึ่งแสดงว่าคำถามอันนี้มันเดินทางไปไกลกว่าคำตอบแล้วก็มันจะนำไปสู่ความเข้าใจอื่นๆอีกมากมายซึ่งต้องผ่านการทดลองจนกว่าจะถึงวันข้างหน้าที่เราจะกลับมาแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คาดว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเยอะก็จริงๆแล้วอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแม้ว่าจะไม่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในกลุ่มนะคะแต่ว่าท่านก็ช่วยเดินประเด็นต่างๆได้น่าสนใจมีรสชาติอยากให้อาจารย์ช่วยสะท้อนด้วย
ผมไม่เข้าใจรสชาติอะเนาะคือเราได้เรียนรู้จากช่วงเช้าว่าการตั้งคำถามที่ยิงไปคนละมุมเนี่ยเราจะได้ภาพกว้างๆแต่ว่าไม่สามารถจะลงลึกแล้วเห็นตัวอะไรบางอย่างหรือเห็นไปถึงกระบวนการคราวนี้ช่วงบ่ายนี่เราก็ตกลงกันว่าเราจะวางวิธีการถามด้วยการถามต่อไปเรื่อยๆเพื่อสืบค้นว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดกระบวนการปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะก็ปรากฏว่าเวลาเราตั้งคำถามเช่นนี้พอไปถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่กล้าถามต่อเหมือนกันเนาะมันจะไปติดอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าถามเพราะว่ารู้สึกอารมณ์และบรรยากาศมันไม่ให้ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าการตั้งคำถามเช่นนี้นะจำเป็นต้องมีระดับของการตั้งคำถามอยู่แต่ว่าถ้าเราฝึกที่จะไล่คำถามไปตามสิ่งที่อยากเห็นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดขึ้นแล้วก็สะท้อนกลับให้กับคนที่ถูกถามเนี่ยได้เข้าใจถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นี่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่มันยิ่งใหญ่พอสมควรนะกับความรู้สึกที่ดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็สะท้อนความรู้สึกดีๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะนั่นคือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเวทีขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะถ้างั้นก็ขอคุณหมายเติมใช่ไหมคะมีครูคุณประสานนะคะ ค่ะ นั่งอยู่ตรงไหนไหมคะ พี่ประสานอยู่ข้างหลัง ก็ต่อจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็คือของกลุ่มผมนี่ผมเรียนรู้ได้อันหนึ่งฮะก็คือว่าคือเวลาเราถามในใจเราจะแอบตีความไปเองนะฮะเพราะฉะนั้นอันหนึ่งเนี่ยผมเลยต้องคอยเช็คกับคนที่เราอาจารย์ที่ให้ข้อมูลด้วยเพราะว่าอาจารย์ด้วยความที่อาจารย์ชนะเป็นคนที่พูดอะไรหมดนะฮะโดยคำที่จะไม่ได้หมายถึงคนอื่นพูดไม่จริงนะครับ คือเวลาคำอาจารย์จะไม่ได้ไปปั้นคำหรือไปทำให้มันดูงดงามดูสวยหรูหรือดูอะไรเหมือนที่อาจารย์มาเป็นคนให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็เวลาเราฟังเสร็จผมก็เลยต้องคอยหมั่นเช็คตีความว่าตามที่เราเข้าใจแบบเนี้ยใช่หมายถึงสิ่งที่อาจารย์กำลังหมายถึงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้เรียนรู้ข้อหนึ่งครับค่ะก็ขอบคุณกลุ่มที่3นะคะ